ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะวอเตอร์กับรายการทำได้นะครับเงินจำผมได้ไหมครับรายการทำได้รู้จักผมไม่ได้มาคาบแล้วนะครับผมนะครับพวกรู้ไหมไอ้พวกไอ้เม่นทีกิจแต่มันไม่เล่นแล้วนะผมก็ไม่เล่นมันนะวันนี้มารีวิวหมานะหมาเทพมากครับคือมันไหนดูตามลำพังคนเดียวแม่ผมก็เลยจับมาเลี้ยงนะชื่อเด็กๆครับเด็กๆมันไม่สนใจมันไม่เชื่อมนะฮะไงไม่อยากเอาไปขนมเลยโหเลียโทรศัพท์ตัวไปเลยวันนี้ขี้เกียจอยู่นะขี้เกียจอ่ะมันชื่อขี้เกียจไม่ได้เห็นเราขี้เกียจแล้วมันทันมาขี้เกียจขี้เกียจดีกว่าขี้เกียจเด็ดโปะโปะขี้เกียจสิมาอันนี้คือมีเล่นเรียกป้าโหนนับนี่เขาเป็นแฟดนะเป็นแบบแฟดอะแฟดค่ายทหารนะครับผมก็ทำคลิปเกมมากนะแต่มีตั้งกล้องครับตั้งกล้องอาจจะล้มก็ผิดพลาดนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบาย